อัปเดตล่าสุดวันนี้ 7 กันยายน 2568 พายุ Depression ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้ว มีชื่อว่าตาปะ พายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรา จะเคลื่อนตัวมุ่งหน้าเข้าหาบริเวณประเทศจีนตอนใต้ จึงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเรา เพียงแต่จะดึงทำให้ลมมรสุมนั้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้นวันนี้ทุกภาคทั่วไทยพร้อมชุ่มฉ่ำฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีฝนตกแช่โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนชุ่มฉ่ำบ่ายค่ำดึกพร้อมรับมือ